นะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูทางเข้ามาครับ ไปค่ะเป็นน้ำตกวชิรทานแล้วมีน้ำตกวชิรทานเนี่ยนะคะมีความสูงทั้งหมด80 เมตรความสวยงามของน้ำตกวชิรทานนะคะอยู่ที่เวลาแสงตกกระทบน้ำตกเนี่ยจะเกิดเป็นสายลุ้งพาดผ่านนะคะโดยรอบก็จะเป็นป่าเบญจพรรณค่ะสวยงามมากเลยนี่ค่ะคือเมื่อวานของน้ำตกวชิรทานไปติดต่อตรงนี้กันเลยค่ะอย่างที่เห็นจากข้างหลังนะคะจะเป็นเต็นท์ที่ทุกคนนำมาเองค่ะเป็นเต็นท์สำหรับครอบครัวนะคะ
สำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์ก็สามารถเช่าจากอุทยานได้ค่ะตรงนี้เลยค่ะก็จะมีขนาดเล็กนะคะรองรับสามารถนอนได้3 คนดีนะคะ มึงกบอะหลับได้